วัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำบัตเตอร์เค้กค่ะสูตรบัตเตอร์เค้กมาเบิ้ลบัตเตอร์เค้กเนื้อนุ่มไม่ใส่สารเสริมสูตรเค้กโฮมเมดง่ายๆเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากขั้นตอนแรกเรามาเตรียมเนยจากใส่เป็นเนยเค็มค่ะนำเนยออกมาจากตู้เย็นพักไว้ให้คลายเย็นจากนั้นมาเตรียมไข่จากใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองใส่กลิ่นวานิลาบัตเตอร์ลงไปคนให้เข้ากันพักไว้ต่อไปมาเตรียมแป้งมีแป้งเค้กนมผงสำหรับเบเกอรี่และผงฟูร่อนของแห้งทั้ง3อย่างรวมกันเราพักไว้ก่อนจากนั้นมาเตรียมผงโกโก้ใส่น้ำร้อนลงไปในผงโกโก้เล็กน้อยแล้วก็คนผสมให้เข้ากันพักไว้จนเย็นขั้นตอนต่อไปมาเริ่มตีส่วนผสมกันเลยค่ะหลังจากพักเนยไว้จนคลายเย็นแล้วนำมาตีโดยใช้สปีดความเร็วปานกลางตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวตีจนเนยอ่อนนุ่มและกระจายตัวดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปใส่น้ำตาลทรายและเติมเกลือเล็กน้อยหากเพื่อนๆใช้เนยจืดก็เพิ่มเกลืออีกเล็กน้อยจากที่จักใส่จากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วปานกลางตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูเล็กน้อยและมีลักษณะสีอ่อนลงจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน2 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องตีที่ใช้ตีจนขึ้นฟูดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมเสร็จแล้วมาทำขั้นตอนต่อไปใส่ไข่ลงไปโดยแบ่งไข่ใส่ 4-5 ครั้งใส่ไข่ลงไปครั้งที่1จากนั้นก็ตีส่วนผสมต่อด้วยสปีดความเร็วกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องปาดชามผสมแบ่งไข่ใส่ลงไปครั้งที่2แล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่หมดใส่ไข่หมดแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะใส่แป้งที่เราร่อนไว้จะใส่ไปครั้งแรกประมาณ1/3 ส่วนเสร็จแล้วใช้ไม้พายคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปใส่นมสดลงไปใส่ลงไปครึ่งนึงก่อนค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมใส่แป้งลงไปครั้งที่2ใช้ไม้พายคนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมต่อไปใส่นมที่เหลือลงไปทั้งหมดเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จแล้วหยุดเครื่องปาดส่วนผสมจากนั้นเทแป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดใช้ไม้พายคนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันจนหมดผงแป้งเสร็จแล้วเราจะตีส่วนผสมต่อเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันใช้เวลาประมาณ1 นาที เ
จากนั้นหยุดเครื่องปาดชามผสมขั้นตอนสุดท้ายเราจะตีให้ส่วนผสมเนียนและเข้ากันดียิ่งขึ้นโดยใช้สปีดความเร็วต่ำแจ็คตีด้วยสปีดความเร็วต่ำอีก1 นาทีครบเวลาก็หยุดเครื่องปาดชามผสมจากนั้นแจ็คตักแบ่งส่วนผสมออกเป็น2 ส่วนละเท่าๆกันโดยคาดคะเนด้วยสายตานำส่วนผสมส่วน1 ส่วนใดมาผสมกับผงโกโก้ที่เราละลายไว้เสร็จแล้วตีส่วนผสมให้เข้ากันโดยใช้สปีดความเร็วต่ำหรือจะใช้ไม้พายคนก็ได้นำส่วนผสมที่ผสมผงโกโก้ใส่ลงไปในถุงบีบเพื่อสะดวกเวลาตักหรือเพื่อนๆจะใช้ช้อนตักก็ได้ตามสะดวกวันนี้เราจะอบใส่พิมพ์ปล่องขนาด2 ปอนด์แจกทาเนยให้ทั่วพิมพ์เลยค่ะใช้เนยหรือน้ำมันก็ได้เริ่มจากการตักส่วนผสมที่เป็นรสวานิลาลงไปก่อนเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วจากนั้นบีบส่วนผสมที่ผสมผงโกโก้ลงไปแจกบีบไปรอบๆค่ะตักส่วนผสมที่เป็นรสวานิลาทับลงไปอีกชั้นสุดท้ายบีบส่วนผสมรสช็อกโกแลตลงไปจากนั้นเราก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดโดยเคาะเบาๆแบบนี้ค่ะใช้ไม้สะอาดคนเพื่อให้เกิดลายและเป็นการไล่อากาศด้วยก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆอีกครั้งเพื่อไล่อากาศอบที่อุณหภูมิ170 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ45 นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาพักไว้ให้เย็นหรือจะนำไปแช่เย็นก็ได้บัตเตอร์เค้กสูตรไม่ใส่สารเสริมจะอ่อนนุ่มยิ่งขึ้นหากเราแช่เย็นโดยการหุ้มด้วยฟิล์มยืดพักไว้ประมาณ1 คืนเนื้อเค้กของเราก็จะนุ่มยิ่งขึ้นขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ